ค่ก้าวเดียวเหยียบไปได้ทั้ง3โลกจากเงามืดแห่งบาดาลอสูรร้ายได้คืนชีพเปลี่ยนสวรรค์ให้กลายเป็นนรกจนเหล่าเทพต้องพากันหนีตายจะมีใครหาญกล้าท้าทายอำนาจของอสูรตนนี้หรือไม่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของวามนาวตารพระนารายณ์อวตารเหยียบโลกครับย้อนกลับไปยังช่วงเวลาสำคัญที่เหล่าเทวดาและอสูรร่วมกันทวนเกษียณสมุทรจนได้น้ำอมฤตออกมาแล้วพวกอสูรก็ถูกพระนารายณ์หลอกลวงจนถูกเทวดายึดเอาน้ำอมฤตไปดื่มสร้างความคับแค้นใจให้เหล่าอสูรอย่างมากอสูรทั้งหลายจึงทำสงครามกับเทวดาอย่างเอาเป็นเอาตายต่อเนื่องอย่างยาวนานแต่ทว่าอสูรก็ไม่อาจจะเอาชนะเหล่าเทวดาที่ได้ดื่มน้ำอมฤตได้เลยพวกเขาพ่ายแพ้ต้องพากันหนีระเหเร่ร่อนกลับสู่ถิ่นฐานของตนเองแต่ก็มีอสูรหลายตนนะครับที่ถูกสังหารและตายในศึกครั้งนี้อย่างมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออสูรขุนพลีลูกชายของอสูรวิโรจนะซึ่งวิโรจนะนั้นนะครับเขาไม่ยอมที่จะให้ลูกชายตายง่ายๆแบบนี้วิโรจนะจึงแบกร่างของขุนพลีเดินทางลงไปสู่โลกใต้บาดาลเพื่อร้องขอให้พระสุกราจารย์อาจารย์ของเหล่าอสูรตระกูลไทติยะให้ช่วยทำพิธีบูชายันชุบชีวิตให้กับลูกชายซึ่งพระสุกราจารย์เนี่ยก็ทำพิธีให้นะครับจนขุนพลีเนี่ยได้ชีวิตกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความแค้นที่ฝังใจแบบสุดๆขุนพลีที่ฟื้นกลับขึ้นมาจึงตั้งมั่นบำเพ็ญตนอย่างหนักค่อยๆเพิ่มพละกำลังและฤทธิเดชของตนให้แก่กล้ายิ่งขึ้นจนกระทั่งเขามีฤทธิเดชมากพอแล้วขุนพลีจึงเหิมเกริมเหาะขึ้นไปบุกสวรรค์เพื่อยึดเอาดินแดนของพระอินทร์มาเป็นของตนเองซึ่งขุนพลีพร้อมกับบริวารในตอนนี้เนี่ยนะครับมีฤทธิเดชอย่างมากจนกองทัพเทวดาของพระอินทร์เนี่ยไม่อาจจะต้านทานได้ไหวพระอินทร์จึงต้องเร่งไปปรึกษาพระพฤหัสบดีพระครูของเหล่าเทวดาว่าจะต้องทำยังไงกันต่อพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็รับรู้ด้วยญาณว่าตอนนี้คือคราวเคราะห์ของเทวดาขืนสู้ต่อไปเนี่ยก็ไร้ประโยชน์เห็นควรจะต้องพากันหลบหนีไปซะก่อนพระอินทร์พร้อมกับบริวารบนสวรรค์จึงตัดสินใจหนีไปตามคำแนะนำของพระพฤหัสบดีโดยการพากันแปลงกายเป็นฝูงนกยูงบินหนีออกจากสวรรค์ไปดินแดนของพระอินทร์จึงถูกขุนพลียึดครองไปในที่สุดเมื่อขุนพลียึดสวรรค์ได้แล้วเขาจึงสถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้ปกครองดินแดนทั้ง3ภพให้ตนเองอยู่เหนือทุกๆคนทันทีซึ่งตอนนี้นะครับฝ่ายพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายที่แปลงกายเป็นนกยูงหนีมาเขาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครนะครับผมพวกเทวดาจึงพากันบินไปยังเขาเหมกูฏอันเป็นที่ประทับของพระกัสสยปะเทพบิดรและพระนางอทิติเทพมารดาเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากท่านเมื่อพระกัสสยปะเทพบิดรรู้แล้วว่าตอนนี้ขุนพลียึดครองทั้ง3ภพได้แล้วเขาจึงแนะนำให้พระอินทร์และเทวดาทั้งหลายอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระนารายณ์เพื่อกอบกู้สถานการณ์ให้กลับมาเป็นปกติและในชั่วพริบตาครับแรงอธิษฐานก็ส่งไปถึงพระนารายณ์พระนารายณ์จึงรีบขี่พญาเวรไตรเดินทางมาปรากฏตัวณเขาเหมกูฏแล้วแจ้งแก่พระกัสสยปะเทพบิดรและพระนางอทิติเทพมารดาว่าตนเองจะอวตารมาเกิดเป็นลูกของทั้งสองในอีกไม่ช้านี้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนักครับพระนางอทิติเทพมารดาก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายนามว่าวามนหรือวามนะอันมีความหมายว่าสั้นเตี้ยหรือคนแคระเนื่องจากวามนะนั้นนะครับเกิดมาพร้อมกับรูปร่างที่เล็กแคระมากๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับวามนะก็เกิดมาพร้อมกับสติปัญญาที่เป็นเลิศเขาได้เรียนรู้วิชาต่างๆตั้งแต่ยังเป็นทารกจนกระทั่งเขาเติบใหญ่และสามารถเข้าบวชเป็นพราหมณ์วามนะก็ได้ไปศึกษาวิชาพระเวทจนบรรลุทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาอันรวดเร็วซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับผมขุนพลีซึ่งปกครองสวรรค์อยู่ก็ได้รับคำแนะนำจากพระสุกราจารย์ว่าให้เขาเนี่ยจัดทำพิธีบูชากองไฟเพื่อสถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้ปกครองดินแดนสวรรค์อย่างเต็มตัวซึ่งงานนี้นะครับมีการเชิญชวนผู้คนให้มาเข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่งฝ่ายวามนะเมื่อได้รู้เรื่องของพิธีกรรมในครั้ง รั้งนี้เขาก็รีบกราบลาพ่อแม่เพื่อเดินทางไปร่วมพิธีด้วย
ซึ่งตามประเพณีแล้วนะครับขุนพลีจะต้องทำการล้างเท้าให้แก่พราหมณ์ที่มาเข้าร่วมงานทุกคนและก็ใช้น้ำล้างเท้าพราหมณ์มาราดศีรษะของตนเองเพื่อความเป็นสิริมงคลเมื่อขุนพลีเห็นว่าพราหมณ์วามนะเข้ามาในงานเขาก็รีบเข้าไปล้างเท้าให้กับพราหมณ์วามนะทันทีแล้วก็นำน้ำล้างเท้านั้นมาราดศีรษะด้วยความเคารพก่อนจะทำตามธรรมเนียมต่อไปนั่นก็คือการบริจาคทานตามคำขอของพราหมณ์ผู้นั้นซึ่งพราหมณ์วามนะเนี่ยก็ไม่ได้ขออะไรมากครับเขาขอเพียงแค่แผ่นดินของขุนพลีที่พอจะสามารถให้เขาเดินได้สัก3 ก้าวเท่านั้นซึ่งขุนพลีเองเนี่ยก็เห็นว่าพราหมณ์แค่อย่างวามนะนั้นมีย่างก้าวที่สั้นกระทัดรัดแผ่นดินแค่3 ก้าวเนี่ยมันเล็กน้อยมากๆไม่ระแคะระคายแผ่นดินของทั้ง3 ภพที่เขาปกครองเลยขุนพลีจึงตอบตกลงที่จะยกให้อย่างเต็มใจซึ่งในขณะที่ขุนพลีกำลังจะหยาดน้ำคนโทเพื่อประกาศยกแผ่นดินให้กับพราหมณ์วามนะพระสุกราจารย์ที่รับรู้ได้ว่าพราหมณ์แคะคนนี้ไม่ใช่พราหมณ์ธรรมดาแต่เป็นพระนารายณ์อวตารลงมาเขาก็เลยรีบไปเตือนขุนพลีนะครับว่าจะยกแผ่นดินจำนวน3 ก้าวให้กับพราหมณ์แคะผู้นี้ไม่ได้เพราะมันจะนำมาซึ่งความวิบัติในที่สุดแต่ขุนพลีที่ทะนงตนเองว่าเป็นถึงผู้ครองแผ่นดินทั้ง3 ภพเมื่อได้พูดคำไหนออกไปแล้วมันก็จะต้องเป็นดังนั้นขุนพลีจึงไม่ฟังคำเตือนของอาจารย์จัดการหยาดน้ำคนโทเพื่อประกาศมอบแผ่นดิน3 ย่างก้าวให้แก่พราหมณ์วามนะในทันทีเมื่อพระสุกราจารย์เห็นว่าขุนพลีเตือนไม่ฟังพระสุกราจารย์จึงรีบแปลงกายให้เล็กจิ๋วเพื่อเข้าไปอุดในปากคนโทเอาไว้ทำให้ขุนพลีเนี่ยนะครับไม่สามารถหยาดน้ำได้เขาพยายามที่จะเทน้ำออกจากคนโทแต่น้ำมันก็ไม่ไหลออกมาทั้งที่มีน้ำอยู่เต็มด้านในและเมื่อพราหมณ์วามนะรู้ว่าเป็นฝีมือของพระสุกราจารย์เขาจึงขออาสาเข้ามาช่วยขุนพลีโดยการนำเอาหญ้าคาแหลมๆเนี่ยสอดเข้าไปในปากคนโทแทงมันเข้าไปอย่างแรงจนหญ้าคาเนี่ยนะครับไปทิ่มตาของพระสุกราจารย์อย่างแรงและด้วยความเจ็บปวดนี่เองแหละครับผมพระสุกราจารย์จึงยอมแพ้รีบหนีออกจากคนโทไปทำให้ขุนพลีเนี่ยสามารถหยาดน้ำลงบนมือของพราหมณ์วามนะได้สำเร็จทันใดนั้นเองล่ะครับพราหมณ์วามนะก็ขยายร่างของตนเองให้สูงใหญ่เสียดฟ้าก่อนจะย่างก้าวแรกของเขาลงบนแผ่นดินมนุษย์แล้วก็บอกว่านี่คือแผ่นดินก้าวแรกนะขุนพลีต่อไปก็ย่างก้าวที่2เขาได้ย่างก้าวไปเหยียบบนดินแดนสวรรค์ยึดเอาสวรรค์คืนจากขุนพลีและก่อนจะก้าวย่างที่3นะครับพราหมณ์วามนะก็ได้ให้โอกาสขุนพลีโดยการถามว่าก้าวต่อไปเนี่ยตนควรจะเดินไปที่แผ่นดินไหนต่อขุนพลีที่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าตนเองไม่อาจจะต้านบารมีของพระนารายณ์ได้และถูกยึดดินแดนไปทั้งหมดแล้วทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์หากพราหมณ์วามนะก้าวต่อไปยังโลกบาดาลก็จะทำให้เขาเองเนี่ยไม่เหลือที่ซุกหัวนอนแน่ๆขุนพลีจึงยอมละทิ้งความมัวเมาในอำนาจของตนเองไปทั้งหมดแล้วอ้อนวอนให้พราหมณ์วามนะเหลือโลกใต้บาดาลเอาไว้ให้เขาแล้วย่างก้าวที่3มาบนศีรษะของเขาแทนเมื่อพราหมณ์วามนะเห็นว่าบัดนี้ขุนพลีเนี่ยได้สำนึกตนแล้วเขาจึงย่างก้าวที่3ลงบนศีรษะของขุนพลีคืนร่างกลับมาเป็นคนเล็กแคระเหมือนเดิมและกลายเป็นเจ้าของขุนพลีนับตั้งแต่บัดนั้นหลังจากนั้นมาล่ะครับผมขุนพลีจึงได้ครองแผ่นดินในโลกใต้บาดาลอย่างสงบสุขพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายก็ได้กลับคืนสู่ดินแดนสวรรค์ของตนและทำหน้าที่ของพวกเขาอย่างสงบสุขสืบต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของวามนาวตารที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย